วันนี้เราเดินเข้าป่ามาเลยครับเพื่อนๆเราจะพาไปดูน้ำตกกันครับเดินไม่ดีอาจจะหลงป่าได้แล้วทำคอนเทนต์แบบเจ้า YouTube อ่ะโอ้ถึงแล้วนี่ถึงแล้วน้ำตกโอ้โหเรียบร้อยช่างกล้องยังแบบไม่รู้โอ้ช่างกล้อง